สรุปความสัมพันธ์องค์ดำพระมหาอุปราชาคลิปเดียวจบสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์บิวค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะเรื่องราวขององค์ดำหรือว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเริ่มกลับมาอยู่ในความสนใจของเรากันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาที่มีการกระทำยุทธหัตถีกันนะคะคือตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็ได้เรียนว่าพระองค์มีการกระทำยุทธหัตถีกันก็น่าจะเป็นศัตรูกันแน่ๆอย่างไรก็ตามค่ะเร็วๆนี้เริ่มมีคนกันขึ้นมาว่าทำไมไปอ่านประวัติของทั้งสองพระองค์แล้วมันมีหลายๆจุดที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นศัตรูกันอะไรขนาดนั้น2พระองค์นี้น่าจะสนิทกันพอควรเลยดังนั้นวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเรามาสรุปความสัมพันธ์ของทั้ง2พระองค์เอาแบบคลิปเดียวจบกันเลยดีกว่าค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะเราต้องยอมรับเลยค่ะว่าหนึ่งในคนที่โด่งดังที่สุดเลยที่เราจะพูดขึ้นมาเป็นชื่อแรกๆก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือที่บางคนก็จะเรียกว่าองค์ดำนะคะก็เป็นชื่อเล่นในสมัยก่อนที่พระองค์จะขึ้นครองราชนะซึ่งวีรกรรมที่สำคัญของพระองค์เนี่ยนะคะนอกจากประกาศเอกราชหลังจากที่เราเสียกรุงครั้งที่1ไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเป็นวีรกรรมตอนที่มีการกระทำศึกยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาของฝั่งพม่าค่ะทีนี้ถ้าถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงคนส่วนมากก็จะจำเป็นเวอร์ชั่นแบบเรียนมาด้วยผสมกับหนังด้วยผสมกับนู่นด้วยนี่ด้วยออกมาเป็นประมาณว่านี่นะหลังจากเสียกรุงครั้งที่1เนี่ยองค์ดำหรือว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในอนาคตก็ต้องไปเป็นองค์ประกันอยู่ที่กรุงหงสาวดีใช่ไหมโดยมีบุเรงนองเป็นคนเลี้ยงจนกระทั่งผ่านไป15ปีตอนนั้นเนี่ยอยุธยาสามารถประกาศเอกราชออกจากกรุงหงสาวดีได้แล้วสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็ขึ้นปกครองในฐานะกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาทางฝั่งหงสาวดีเนี่ยต้องไม่พอใจอยู่แล้วก็เลยส่งพระมหาอุปราชาชื่อจริงๆคือมังไรกยชวาหรือว่ามังสามเกียรติเนี่ยนะคะเป็นแม่ทัพส่งออกมารบกับกรุงศรีอยุธยาค่ะในขณะที่2กองทัพกำลังเผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยปรากฏว่าช้างของสมเด็จพระนเรศวรกับช้างของสมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยนะคะเกิดตะเลิดเข้าไปในกองทัพพม่าซึ่งแน่นอนว่าปกติแล้วไม่ควรจะรอดนะแต่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยได้ใช้ความฉลาดแล้วก็ความใกล้ชิดบอกพระมหาอุปราชาบอกว่าเจ้าพี่จะมายืนช้างอยู่ใยใต้ร่มไม้ออกมารบกันให้เป็นที่เรื่องลือกันดีกว่าออกมากระทำยุทธหัตถีกันแล้วประเด็นหลังจากนั้นก็จะเป็นจุดที่คนถกกันเยอะมากในประวัติศาสตร์นะคะถ้าเอาตามฝั่งไทยเราเล่าส่วนมากก็จะบอกว่าตอนนั้นก็มีการกระทำยุทธหัตถีกันจนกระทั่งสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยสามารถเอาชนะได้ฝั่งไทยก็เลยชนะไปแต่ถ้าไปดูทางพงศาวดารพม่าก็จะบอกว่าไม่ในระหว่างที่มีการรบกันเนี่ยมันก็มีการชุลมุนกันพระมหาอุปราชาโดนกระสุนปืนนะคะก็เลยสิ้นพระชนม์บนคอช้างฝั่งพม่าก็เลยแพ้ไปขอดอกจันไว้ใหญ่ๆก่อนว่าในคลิปนี้ขออนุญาตเรียกว่าฝั่งไทยนะไม่เรียกว่าฝั่งกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าคล่องปากกว่าพูดจริงๆก็คือไทยยังไม่ได้เกิดตอนนั้นนะคะแต่ใดๆก็ตามเราไม่ได้จะมาโฟกัสที่ความจริงตรงเรื่องนั้นว่าสรุปแล้วเรื่องราวในศึกยุทธหัตถีนั้นเกิดอะไรขึ้นฝั่งไหนบันทึกไว้จริงฝั่งไหนบันทึกว่าไม่จริงเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเก็บไว้เป็นอีกเรื่องนึงเลยดีกว่าคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยนะคะวิวอยากจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาค่ะเพราะเอาจากภาพจำที่เราจำกันมาซึ่งส่วนมากที่เล่าไปเมื่อกี้น่าจะมาจากเวอร์ชันภาพยนตร์นะคะก็คือเรื่องนเรศวรเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยน่าจะเกลียดกันมาตั้งแต่เด็กคือจิกกันมาตั้งแต่เด็กนะแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาโดยอิงกับพงศาวดารค่อนข้างเยอะค่ะแต่ถ้าถามว่าอิงกับฉบับไหนเนี่ยก็อาจจะหลายฉบับนะหลักๆน่าจะอิงกับฉบับพันธนุมาตรเจิมนะคะถ้าสมมติว่าเราเชื่อหนังไปเลยเนี่ยมันก็จบตรงนี้แหละว่าทั้ง2ฝั่งก็คงเกลียดกันแหละคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แต่ประเด็นคือคนรุ่นพวกเราเจนพวกเราของเหมาตัวเองเป็นเจนนี้เลยนะว่าพวกเราเนี่ยชอบกันค่ะทุกคนเวลาที่เราอ่านประวัติศาสตร์หรืออ่านอะไรเก่าๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนเล่าแบบเดียวกันปุ๊บแล้วเราก็จะเชื่อเลยหลายๆคนจะชอบทั้งแบบเชิงประวัติศาสตร์และแบบเชิงมโนจินตนาการจิ้นต่อนะคะว่า2คนนี้โตมาด้วยกันคำพูดคำจาก็ดูพูดจากันดีๆจะเกลียดกันขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเวลาที่สมเด็จพระนเรศวรเรียกพระมหาอุปราชาถ้าสมมติว่าคนเกลียดกันมันควรจะแบบพระมหาอุปราชาหรือว่าเจ้ามังลายกยชวาออกมาลบกันสิแต่ไปดูทั้งในหนังทั้งในพระราชพงศาวดารทั้งในตะเลงพ่ายก็ดูเรียกสุภาพเรียบร้อยดีเป็นพระเจ้าพี่ก็ดูสนิทสนมกันนะสรุปแล้วสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาเนี่ยถ้าเราเอาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เท่าที่เรามี2คนนี้เกลียดกันอยากทำสงครามกันอยู่แล้วหรือว่าจำเป็นจะต้องทำสงครามกันแน่วันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูไปพร้อมกันค่ะเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาเนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้นก่อนการเสียกรุงครั้งที่1ค่ะในตอนนั้นเนี่ยนะคะฝั่งกรุงหงสาวดีเนี่ยรู้ว่าฝั่งอยุธยามีช้างเผือกอยู่7ช้างก็เลยมีการแบบว่าจัดขอช้างกันอะไรกันแล้วก็เกิดคอนฟลิกต์ขึ้นก็เลยจะรบกันนะซึ่งอันนี้วิวเคยเล่าเอาไว้เต็มๆแล้วในอีกคลิปหนึ่งสามารถไปฟังในคลิปนั้นได้แทนนะคะใดๆก็ตามตอนนั้นพอมีคอนฟลิกต์เกิดขึ้นฝั่งหงสาวดีก็ยกทัพมาเลยแล้วก็ไล่ตีจากหัวเมืองเหนือเนี่ยลงมาที่อยุธยาค่ะตอนที่ตีหัวเมืองเหนือเนี่ยก็ไปผ่านเมืองพิษณุโลกนะคะที่พระ
ระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพระบิดาของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยปกครองอยู่ด้วยเหตุผลต่างๆตอนนั้นเนี่ยพิษณุโลกรู้แล้วว่าตัวเองไม่สามารถต้านทานหงสาวดีได้ก็เลยยอมสวามิภักดิ์กับหงสาวดีนะคะแล้วก็ถวายองค์ดำซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งเมืองพิษณุโลก2 แควตอนนั้นเนี่ยให้เป็นองค์ประกันไปอยู่ที่กรุงหงสาวดีค่ะโดยองค์ดำเนี่ยนะคะไปอยู่ที่หงสาวดีในฐานะลูกบุญธรรมของพระเจ้าหงสาวดีตอนนั้นก็คือบุเรงนองนั่นเองค่ะทีนี้ในพงศาวดารไทยบางฉบับเนี่ยก็จะมีเล่าเอาไว้รายละเอียดนะคะว่าตอนที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยบุเรงนองก็ค่อนข้างจะเอ็นดูสมเด็จพระนเรศวรมากเลยทรงเลี้ยงให้อยู่กับเด็กๆที่เป็นเจ้านายในรุ่นราวคราวเดียวกันได้รับการเลี้ยงดูได้รับการอบรมการศึกษาเท่ากับเจ้านายในหงสาวดีตอนนั้นเลยนะคะดังนั้นถ้าเราเชื่อพงศาวดารฉบับนี้แน่นอนว่า6 ปีที่องค์ดำอยู่ที่หงสาวดีเนี่ยก็ต้องได้เจอกับพระมหาอุปราชซึ่งสมัยนั้นก็น่าจะยังใช้ชื่อมังรายกยชวาหรือว่ามังสามเกียรติอยู่เพราะว่ามังสามเกียรติเนี่ยนะคะก็เป็นลูกของนันทบุเรงแล้วนันทบุเรงก็เป็นลูกของบุเรงนองอีกทีนึงพูดง่ายๆเป็นหลานบุเรงนองนั่นแหละแล้วก็เป็นเจ้านายที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันซึ่งถ้าอิงตามพงศาวดารเนี่ยทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งพม่าเนี่ยจะบอกว่าบุเรงนองเนี่ยนะคะชอบให้องค์ดำกับมังสามเกียรติเนี่ยเล่นกระบี่กระบองกันเสมอๆค่ะฝั่งไทยเนี่ยอธิบายเพิ่มนะคะบอกว่าที่ให้เล่นอย่างเงี้ยเพราะว่าองค์ดำเนี่ยมีแววตั้งแต่เด็กค่ะถ้ารำกระบี่กระบองเนี่ยดูสวยดูแบบโอ้โหโตมาต้องเก่งแน่ๆจนกระทั่งเวลาผ่านไป6 ปีนะคะตอนนั้นองค์ดำอายุได้15 พรรษาแล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝั่งไทยเนี่ยเกิดเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่1แล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนกษัตริย์ขึ้นพระมหาธรรมราชาเนี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยาค่ะพระองค์ก็เลยทูลขอพระเจ้าบุเรงนองนะคะบอกว่าขอตัวองค์ดำเนี่ยกลับมาเพื่อมาช่วยราชการโดยจะให้ไปปกครองเมืองพิษณุโลกแทนซึ่งในพงศาวดารบางฉบับเนี่ยก็จะไม่ได้เล่าเหตุการณ์ว่าพระองค์ไปเป็นองค์ประกันอยู่ที่หงสาหรืออะไรนะคะคือข้ามมันเลยบอกว่าองค์ดำเนี่ยขึ้นปกครองเมืองพิษณุโลกเลยอย่างไรก็ตามค่ะถ้าไปดูสไตล์การทำสงครามของพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยจะเห็นว่าบุเรงนองชอบเอาลูกของศัตรูที่ยึดเมืองได้เนี่ยนะคะเอามาชุบเลี้ยงเพราะมองว่าสามารถควบคุมได้ง่ายแล้วก็ชุบเลี้ยงตั้งแต่เด็กจะได้รู้จักนิสัยใจคออะไรเวลาจะไปจัดการในอนาคตหรือจะส่งไปปกครองอะไรก็จะได้ไม่มีปัญหากันดังนั้นต่อให้พงศาวดารบางฉบับเนี่ยไม่ได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้ก็เป็นไปได้มากๆเลยว่าองค์ดำเนี่ยจะเคยไปเป็นองค์ประกันแล้วก็เติบโตมาในหงสาวดีจริงๆค่ะซึ่งต่อให้องค์ดำหรือว่าพระนเรศวรเนี่ยกลับมาอยู่กับฝั่งอยุธยาแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่าตัดขาดกับฝั่งหงสาวดีค่ะเพราะว่าอยุธยาและเมืองในปกครองทั้งหลายก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของหงสาวดีต่อไปใช่ไหมเวลาบุเรงนองจะยกทัพไปรบที่ไหนเนี่ยพระมหาธรรมราชากับพระนเรศวรก็ยังต้องจัดทัพไปช่วยรบไปช่วยสนับสนุนอยู่นะคะจนกระทั่งฟาสต์ฟอร์เวิร์ดมาค่ะในเวลาที่บุเรงนองเนี่ยสิ้นพระชนไปพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยขึ้นปกครองฝั่งหงสาวดีแทนนะคะตอนนั้นเนี่ยนะคะพระนเรศวรยังเป็นตัวแทนของพระมหาธรรมราชาไปเข้าร่วมพิธีราชาภิเษกของพระเจ้านันทบุเรงเลยในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะมังสามเกียรติก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นตำแหน่งพระมหาอุปราชหรือว่าคนที่จะได้ขึ้นครองราชย์ต่อค่ะประเด็นก็คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะมันมีการผลัดแผ่นดินฝั่งพม่าใช่ไหมมันก็มีหลายๆเมืองเนี่ยที่เอาใจออกหากรู้สึกว่าไม่อยากอยู่กับฝั่งหงสาวดีแล้วก็แบบว่าแข่งข้อกันขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยนะคะฝั่งหงสาวดีก็คงแฮปปี้แล้วก็ใจชื้นขึ้นระดับหนึ่งแหละว่าพระนเรศวรมาด้วยในงานพระราชพิธีราชาภิเษกครั้งนี้เพราะแปลว่าฝั่งอยุธยาเนี่ยไม่ได้เอาใจออกหากไม่ได้แข่งข้อเหมือนกับเมืองอื่นๆแล้วพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ถือว่าเป็นกำลังพอดีที่จะไปช่วยปราบเมืองต่างๆที่แข่งข้อขึ้นมานะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยแน่นอนว่าฝั่งหงสาวดีก็ส่งทัพออกไปเลยค่ะก็มีทัพของพระนเรศวรมีทัพของพระมหาอุปราชาแล้วก็อีก2 ทัพนะรวมเป็นทั้งหมด4 ทัพเนี่ยออกไปปราบเมืองต่างๆนะคะที่แข่งข้อไม่ว่าจะเป็นเมืองรุมเมืองคังเมืองล้านช้างจนกระทั่งได้ชัยชนะกลับมาค่ะซึ่งตรงนี้ฝั่งพงศาวดารไทยมีบันทึกเอาไว้ด้วยนะคะว่าตอนที่ไปรบชนะมาเนี่ยพระเจ้านันทบุเรงประทานรางวัลให้กับพระนเรศวรแล้วก็ทำให้พระมหาอุปราชาเนี่ยแอบน้อยใจด้วยเหมือนกันนะจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาเคยเป็นฝ่ายเดียวกันเคยไปออกรบด้วยกันต้องบอกว่าก็น่าจะรู้จักนิสัยใจคอสไตล์การรบกันค่อนข้างจะเป็นอย่างดีเลยค่ะส่วนจะเขม่นกันหรือว่ารักกันอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะคำถามก็คือแล้วจุดแตกหักของพระนเรศวรกับฝั่งหงสาวดีเนี่ยอยู่ตรงไหนทั้งที่ไปช่วยงานมาตลอดอะไรตลอดเขาก็บอกว่าอยู่ตรงที่พระเจ้านันทบุเรงเนี่ยเริ่มขึ้นมาค่ะว่าพระนเรศวรเนี่ยเก่งเกินไปเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วเนี่ยที่เก่งเกินไปเนี่ยถ้าเอาความรู้ความสามารถของตัวเองไปช่วยบ้านเมืองตัวเองแล้วมาแข่งข้อทีหลังเดี๋ยวน่าจะไม่เวิร์กนะดังนั้นนะคะพระเจ้านันทบุเรงก็เลยใช้วิธีบอกว่าตอนนี้มันมีเมืองอื่นๆที่แข่งข้ออีกให้พระนเรศวรเนี่ยมาช่วยแล้วก็วางแผนว่าเดี๋ยวจะตลบหลังพระนเรศวรทีหลังประเด็นคือตอนที่พระนเรศวรเนี่ยเดินทางมาถึงเมืองแครงเนี่ยนะคะดันไปได้รู้ข่าวมาก่อนล่วงหน้าจากมหาเถรคันช่องซึ่งเป็นอาจารย์ค่ะว่าเนี่ยฝั่งนันทบุเรงตั้งใจจะตลบหลังละดังนั้นตอนนั้นนะคะพระนเรศวรก็เลยชิงประกาศอิสรภาพตัดความสัมพันธ์กับฝั่งหงสาแล้วก็ประกาศว่าเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับฝั่งหงสาอีกต่อไปทำให้ฝั่งพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยแน่นอนว่าต้องโกรธแหละแล้วก็รู้สึกว่าอยุธยาเนี่ยชักจะเอาใหญ่แล้วนะหลังจากนั้นก็เลยมีซีรีส์สงครามระหว่างฝั่งหงสาวดีกับฝั่งอยุธยาเนี่ยรัวๆกันไปเลยแน่นอนนะคะว่าฝั่งพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยก็ต้องโกร
รธนะคะก็เลยจัดการส่งกองทัพมาและนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของสงครามยุทธหัตถีที่พระเจ้านันทบุเรงเนี่ยส่งกองทัพใหญ่มาและให้พระมหาอุปราชาเป็นแม่ทัพนะคะมาเพื่อจัดการกับพระนเรศวรค่ะทีนี้เนี่ยนะคะเล่าเรื่องคร่าวๆมันอาจจะไม่ค่อยได้เก็ตเท่าไหร่ดังนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทีละจุดเลยดีกว่าว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ของ2คนนี้เป็นอะไรยังไงกันแน่โดยวิวจะขออนุญาตเริ่มจากฝั่งที่เขาบอกว่าเฮ้ย2คนนี้ไม่ถูกกันแน่ๆมีความเกลียดกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมาวิเคราะห์กันทีละจุดว่าเกลียดกันยังไงแต่ละจุดมีความแบบขัดแย้งยังไงบ้างนะคะเริ่มจากในวัยเด็กแบบสุดๆกันก่อนเลยค่ะแน่นอนว่าเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะเติบโตมาด้วยกันแถมเป็นคนที่มาจากคนละเชื้อชาติกันแล้วก็เป็นประเทศที่แบบมีความแบบตีกันมาเนี่ยมันก็น่าจะมีความเอะกันอยู่ระดับนึงแหละซึ่งถ้าเรามาดูตามที่พงศาวดารอธิบายไว้เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าบุเรงนองเนี่ยชอบให้มังสามเกียรติกับองค์ดำเนี่ยมาเล่นกระบี่กระบองโชว์กันมาแบบโชว์การต่อสู้กันว่าอย่างนั้นเถอะทีเนี้ยถ้าเรามองเผินๆนะคะก็จะรู้สึกว่าก็เป็นการโชว์กันสมัยเด็กเฉยๆเป็นการเล่นกันสมัยเด็กเฉยๆแต่ถ้าสำหรับคนที่มองว่าคู่นี้น่าจะเกลียดกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการไล่รำกระบี่กระบองเนี่ยมันเป็นการโชว์ความสามารถนะแล้วมันเป็นการโชว์ความสามารถหน้าพระที่นั่งในฐานะคนนึงก็เป็นทายาทของฝั่งอยุธยาคนนึงก็เป็นทายาทของฝั่งกรุงหงสาวดีซึ่งมันมีสงครามกันน่ะมันจะไปแบบเป็นการเล่นเฉยๆได้ยังไงแล้วคิดดูว่าการที่บุเรงนองให้หลานตัวเองมาไล่รำกระบี่ต่อหน้าพระนเรศวรเนี่ยอาจจะเป็นการให้โชว์พาวก็ได้ว่าเฮ้ยฝั่งฉันเนี่ยเก่งกว่านะแต่ฝั่งพระนเรศวรดันไล่รำได้สวยกว่าก็เป็นไปได้ว่าฝั่งมังสามเกียรติเนี่ยน่าจะไม่พอใจลึกๆมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะคะมันก็เลยนำมาสู่อีเวนต์ต่างๆหลังจากนั้นเช่นวีรกรรมการชนไก่ค่ะเราเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วว่าสมัยเด็กๆตอนอยู่ที่หงสาวดีเนี่ยองค์ดำกับมังสามเกียรติเนี่ยมีการละเล่นชนไก่กันแล้วไก่ขององค์ดำเนี่ยดันไปชนะไก่ของมังสามเกียรติได้อีกนะคะซึ่งแน่นอนทำให้ฝั่งมังสามเกียรติเนี่ยรู้สึกเสียหน้าก็เลยแซะไปว่าโอ๊ยไก่เฉลยตัวนี้เก่งจริงเนาะไปแซะเขาว่าเขาเป็นเฉลยอีกก็เลยทำให้ฝั่งองค์ดำเนี่ยนะคะฉะกลับไปเลยค่ะประมาณว่าไก่ตัวนี้อย่าว่าแต่ชนะในวังนี้เลยจะให้ตีเอาบ้านเอาเมืองเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะประเด็นก็คืออีเวนต์การชนไก่นี้เนี่ยนะคะปรากฏอยู่ในพงศาวดารแค่2ฉบับด้วยกันค่ะก็คือ1ฉบับคำให้การของชาวกรุงเก่านะคะกับ2คือคำให้การของขุนหลวงหาวัดซึ่งทั้ง2ฉบับเนี่ยเขียนขึ้นในช่วงการเสียกรุงครั้งที่2แปลว่าเกิดหลังจากยุคสมัยของพระนเรศวรเนี่ยเป็น100 ปีนะเราก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์การชนไก่เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วทำไมมันห่างกันขนาดนี้ถึงยังบันทึกได้แบบเป็นคำขนาดนี้อีกแต่ใดๆก็ตามนะคะทั้ง2ฝั่งก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ไปมีวีรกรรมแบบที่วิวเล่าไปก่อนหน้าแหละเริ่มมีสงครามกันอะไรกันก็ฆ่าฟันกันชัดเจนนะอันนี้ก็คือความเห็นของฝั่งที่บอกว่า2คนนี้น่าจะเกลียดกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่แล้วถ้าเรามาดูความเห็นของฝั่งคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่จริงแล้ว2คนนี้เด็กๆเนี่ยสนิทกันมากนะเพิ่งจะมาจำเป็นต้องรบกันตอนที่บ้านเมืองมันแบบหน้าที่มันเรียกร้องเท่านั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทำไมเขาถึงบอกว่าแบบนั้นเริ่มจากเหตุผลแรกเลยนะคะคือมีคนบอกไว้ว่าเฮ้ยลองไปอ่านพงศาวดารฝั่งพม่าดูดีๆสิจะเห็นเลยนะว่าพระมหาอุปราชาเนี่ยตอนที่จะถูกส่งมาทำสงครามเนี่ยไม่ได้อยากมานะไม่ได้อยากมาตีอะไรกับพระนเรศวรเลยคือในพงศาวดารฝั่งพม่าเนี่ยนะคะมีบันทึกเอาไว้ค่ะบอกว่าพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาอะไรก็เลยไม่สามารถออกมารบได้เองดังนั้นก็เลยสั่งให้พระมหาอุปราชาเนี่ยยกทัพมาแทนนะคะเพื่อมาตีกรุงศรีอยุธยาประเด็นคือจากบันทึกของพงศาวดารฝั่งพม่าเนี่ยเขาบอกว่าพระมหาอุปราชาอ้างเลยค่ะบอกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเคราะห์ร้ายไม่สามารถมาได้นะอยากให้รอเวลาให้เหมาะสมก่อนซึ่งจากอีเวนต์เนี้ยทำให้พระเจ้านันทบุเรงคือโกรธมากนะคะเพราะรู้สึกว่าไม่ได้ต้องไปตีตอนนี้เดี๋ยวนี้ถึงขนาดที่ว่าวรรณคดีลิลิตะเลงพ่ายของฝั่งเราเนี่ยเอาเหตุการณ์อีเวนต์ตรงนี้นะคะไปแต่งเป็นบทที่แซ่บเลยแหละแล้ววิวชอบมากนะเป็นบทที่พระเจ้านันทบุเรงเนี่ยด่าลูกก็คือพระมหาอุปราชบอกว่านี่จะมาบอกว่าเคราะห์ร้ายไม่ได้นะเธอต้องออกไปรบซึ่งบทที่ใช้ประชดเนี่ยนะคะบอกเอาไว้ว่าเจ้าอยุธยามีบุตรล้วนยงยุทธเชี่ยวชาญหารหักศึกบ่มีย่อต่อสู้ศึกบ่มีหย่อนไปพักวอนท่านใช้ให้ทะหวงทะห้ามหากเจ้าครามเคาะกาดจงอย่าญาติยุทธนาหาพระตาสตรีสวมอินทรีย์สางเคราะห์เหมือนฟิลอารมณ์ด่าลูกตัวเองเพราะว่าป้าข้างบ้านอวดมาประมาณว่านี่รู้ไหมว่าเจ้าฝั่งอยุธยาเนี่ยนะเขามีลูกเนี่ยออกไปทำศึกไม่พักไม่ผ่อนสักทีนึงชนเขาต้องห้ามยังไม่ยอมหยุดเลยแล้วดูลูกฝั่งฉันโอ้จะส่งไปรบแค่นี้บอกว่าเคราะห์ร้ายถ้ากลัวเคราะห์ร้ายมากนักเนี่ยนะก็หาชุดผู้หญิงหากระโปรงมานุ่งเลยแล้วกันจะได้เอาไว้แก้เคล็ดแก้เคราะห์ดีไหมก็คือด่าลูกตัวเองขนาดนั้นเลยนะคะแต่อันนี้คือฝั่งตะเลงพ่ายของเราบันทึกเอาไว้นะถ้าสมมติไปถามฝั่งที่เขาบอกว่า2 คนนี้ไม่ถูกกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าพระมหาอุปราชาเนี่ยถ้าไม่ได้ฉลาดมองว่าตอนนี้เราสู้ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ตามกลศึกก็อาจจะรู้สึกกลัวพระนเรศวรเพราะว่าสู้กันมาตั้งแต่เด็กก็รู้มือกันอยู่แล้วว่าแพ้แน่ๆแต่ถ้าไปถามฝั่งคนที่บอกว่าเฮ้ย2 คนนี้น่าจะสนิทกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมนะที่พระมหาอุปราชาจะเลี่ยงไม่อยากออกไปรบเพราะว่าไม่อยากสู้กับคนที่เหมือนพี่เหมือนน้องของตัวเองอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองแล้วว่าใครจะมองฝั่งไหนจะเชื่อยังไงนะคะถัดไปที่ประเด็นหนึ่งค่ะที่ทำให้หลายๆคนเชื่อมากๆเลยว่าจริงๆแล้วพระมหาอุปราชากับพระนเรศวรเนี่ยน่าจะสนิทกันแล้วก็แบบนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเลยนะเพราะว่าเหตุการณ์
การณ์การกระทำยุทธหัตถีนี่แหละนอกจากในเหตุการณ์จะมีการเรียกกันแบบสนิทสนมว่าแบบพระเจ้าพี่พระอะไรแล้วเนี่ยนะคะในตอนที่กระทำยุทธหัตถีจบไปแล้วเนี่ยพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนเขาก็บอกว่าในอีเวนต์หลังจากนั้นเนี่ยหน้าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงสั่งให้ทำเจดีย์อนุสรณ์สถานขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานเนื่องในเหตุการณ์กระทำยุทธหัตถีแล้วก็ได้มีการสั่งให้นำเอาพระศพของพระมหาอุปราชาเนี่ยเอามาฝังไว้ที่เจดีย์แห่งนี้ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้เป็นการระลึกถึงซึ่งหลายคนก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยสำหรับคนที่เกลียดกันเนี่ยทำไมถึงเอาศพของศัตรูมาไว้ในแผ่นดินตัวเองทำไมจะต้องสร้างเจดีย์ใหญ่โตทำไมไม่ให้ทหารพม่าเนี่ยเอาศพกลับเมืองไปหรือว่าก็ทิ้งคว้างๆก็ได้ตัดหัวประจานอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงดูแลศพดีขนาดนี้ซึ่งเรื่องที่ว่านี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันทำให้คนสับสนอยู่2ประเด็นด้วยกันค่ะว่าเจดีย์ที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่2เจดีย์ด้วยกันนะคะเจดีย์แรกเนี่ยนะคะคือเจดีย์ยุทธหัตถีที่บ้านดอนเจดีย์ที่กาญจนบุรีนะส่วนเจดีย์ที่2เนี่ยคือเจดีย์ยุทธหัตถีเหมือนกันที่บ้านดอนเจดีย์เหมือนกันแต่อยู่สุพรรณบุรีค่ะหลายคนอาจจะสับสนแล้วก็เข้าใจว่ามันคือเจดีย์เดียวกันแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าอันไหนของจริงของปลอมแต่จริงๆแล้วเนี่ย2เจดีย์นี้คือ2เจดีย์ที่แยกกันนะคะเจดีย์ที่เขาสันนิษฐานกันว่าเป็นเจดีย์ที่พระนเรศวรสร้างเพื่อฉลองชัยชนะเนี่ยคือเจดีย์ที่สุพรรณบุรีส่วนเจดีย์ที่กาญจนบุรีเนี่ยหลายๆคนจะเชื่อว่าเป็นเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรสร้างสวมพระศพของพระมหาอุปราชาไว้ค่ะซึ่งอันเนี้ยสารภาพเลยว่าเห็นหลายคนพูดกันเยอะมากแต่ตัววิวไม่เคยได้ยินเลยและเมื่อไปเช็คกับพงศาวดารของฝั่งพม่าก็ไม่ได้มีบันทึกอันนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเล่าคนละเรื่องกันเลยนะคะฝั่งพม่าเนี่ยไม่ได้เล่าเลยว่าพระศพของพระมหาอุปราชามาเป็นเจดีย์อยู่ที่ในแผ่นดินไทยหรืออะไรฝั่งพม่าเนี่ยบอกว่ามีการอัญเชิญพระศพเนี่ยกลับไปที่หงสาวดีค่ะเพราะในพงศาวดารของพม่าฉบับหนึ่งเนี่ยนะเขาเล่าเอาไว้บอกว่าในตอนที่ทำยุทธหัตถีเนี่ยมีการใช้ปืนยิงกันแล้วพอโดนยิงไปเนี่ยจริงๆพระมหาอุปราชาคือสิ้นพระชนแล้วแต่ว่าคนที่นั่งอยู่บนช้างด้วยกันเนี่ยนะคะจับพระศพให้ตั้งตรงไว้พระนเรศวรก็เลยเข้าใจว่าพระองค์เนี่ยยังไม่ได้สิ้นพระชนก็อาศัยช้างกลับไปคือไม่ได้สู้กันต่อเขาก็เลยสามารถนำเอาพระศพเนี่ยกลับหงสาวดีได้ดังนั้นเราไม่ไปพูดว่ายิงปืนหรืออะไรนะแต่ว่าเรื่องพระศพที่กลับไปที่หงสาวดีเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างแม่นมากกว่าเพราะว่าทางฝั่งหงสาวดีเขาคงไม่บันทึกว่าแบกพระศพกลับไปถ้าไม่มีพระศพกลับไปและถ้าไปถามนักวิชาการนะคะข้อนี้ยิ่งน่าจะไม่ใช่ใหญ่เลยเพราะนักวิชาการบอกว่าเจดีย์ที่กาญจนบุรีเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระนเรศวรหรือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระมหาอุปราชาเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าไปดูลักษณะศิลปะเนี่ยคาดว่าเป็นเจดีย์สมัยอยุธยาตอนปลายคือต้องสร้างหลังสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ลงมาและสรุปเราก็เลยยังไม่รู้เป๊ะๆว่าเรื่องนี้มันอะไรยังไงกันแน่แต่เรื่องสวมพระศพเนี่ยน่าจะเป็น1ข้อที่สามารถตัดสินได้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะส่วนเรื่องสุดท้ายที่เป็นประเด็นแล้วเราก็พูดกันมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเรื่องว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเรียกพระมหาอุปราชาใกล้ชิดมากเลยนะเรียกว่าพระเจ้าพี่อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีบันทึกในพงศาวดารจริงค่ะแต่บันทึกเนี้ยอยู่ในพงศาวดารฝั่งไทยล้วนๆเลยแล้วก็มักจะเป็นพงศาวดารที่เขียนขึ้นหลังจากเหตุการณ์กระทำยุทธหัตถีนานเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคำให้การของชาวกรุงเก่าคำให้การของหลวงหาวัดพงศาวดารฉบับพันธนุมาตรเจิมพงศาวดารฉบับพระราชาทะเลขาซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อความค่อนข้างซ้ำๆกันก็คือน่าจะมีฉบับไหนฉบับหนึ่งเนี่ยเริ่มก่อนแล้วฉบับอื่นก็เล่าต่อตามกันมาหรือว่าคนในสมัยปลายอยุธยาเขาเล่าลือกันแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ใดๆก็ตามถ้าเราไปดูคำพูดเอาแบบเป๊ะๆเลยตามที่เขาอ้างกันมาจนมาปรากฏในหนังเนี่ยจะเห็นว่ามันมีข้อที่เขาเถียงกันอยู่ทั้งหมด3ข้อค่ะว่าประโยคนี้น่าจะไม่จริงประโยคแรกเลยคือที่พระนเรศวรพูดว่าเรามาทำยุทธหัตถีกันเถอะเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่มีใครทำอีกแล้วคำถามคือณวันนั้นพระนเรศวรรู้ได้ยังไงว่าจะไม่มีใครทำอีกแล้วพระเอกาทศรถอาจจะอยากทำยุทธหัตถีกับใครต่อในวันรุ่งขึ้นหรือว่าอีก2เดือนก็ได้ใครจะรู้มันดูเป็นการเขียนโดยคนยุคหลังมากๆเพื่อแบบเฉลิมพระเกียรติขึ้นมาอีกทีนึงนะคะส่วนอย่างที่2เลยก็คือการที่พระนเรศวรเรียกพระมหาอุปราชาว่าพระเจ้าพี่นี่แหละค่ะเพราะว่าถ้าไปดูตามพงศาวดารแล้วเทียบอายุเทียบพศกันเนี่ยจริงๆแล้วพระมหาอุปราชาน่าจะอายุน้อยกว่าพระนเรศวรประมาณ 2-3 ปีด้วยกันนะคะแต่ในพงศาวดารฉบับเดียวกันที่เขียนพศให้พระนเรศวรโตกว่าพระมหาอุปราชาก็ดันไปเขียนให้พระนเรศวรเรียกพระมหาอุปราชาว่าพระเจ้าพี่ดังนั้นมันก็เป็นจุดที่อาจจะทำให้เรารู้สึกเอะได้แบบเอะหนักเลยนะส่วนเอะที่3เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นเอะที่นักวิชาการเขาเอะกันแล้วตัววิวเองตอนเด็กๆเนี่ยก็เอะเหมือนกันแต่เอะออกไปทางสนุกนะก็คือปกติแล้วพงศาวดารเนี่ยนะคะเขาจะบันทึกเป็นเรื่องราวแบบเป็นยศเป็นว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงคือบันทึกให้กระชับกระชับไปเรื่อยๆจนมาถึงช่วงสมัยพระนเรศวรนี่แหละอยู่ดีๆก็เป็นบทละครขึ้นมาซะอย่างนั้นคือมันสมัยเด็กๆอ่านแล้วรู้สึกมันมากอยู่ดีๆจากเดิมที่แบบคนนี้ไปทำอันนั้นในปีนี้นู่นนี่นั่นจบอยู่ดีๆเอามาเป็นโมโนโลกเป็นอย่างกันละครพระเจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ใยออกมากระทำศึกอยู่ดีๆเป็นละครขึ้นมาขนาดเนี้ยมันอาจจะเกิดจากคนยุคหลังเนี่ยเติมเข้าไปหรือเปล่าในสมัยที่บันทึกพงศาวดารเรื่องเนี้ยเขาไม่น่าบันทึกละเอียดขนาดนี้เป็นช็อตละครแบบขนาดนี้นึกออกไหมดังนั้นจุดเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งและถือว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละที่วิวอยากจะชวนทุกคนมาเอะกันนะคะนี่แหละค่ะก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาตั้งแต่เด็กมาจนกระทั่งถึงมาจบสิ้นสุดกันที่การกระทำยุทธหัตถีค่ะประเด็นก็คือ
แล้วสรุปทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขารักกันหรือเขาเกลียดกันหรือเขาอะไรยังไงกันแน่ก็ต้องบอกว่าตามสไตล์ช่องเราแหละวิวก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้ว่าวิวก็จะไม่ขอฟันธงเหมือนเดิมนะคะวิวจะไม่ขอเป็นคนตัดสินว่าสรุปแล้วเขาเกลียดกันหรือสรุปแล้วเขารักกันแต่จากข้อมูลทั้งหมดที่วิวให้ไปเนี่ยทุกคนคิดว่ายังไงคะทุกคนคิดว่าเขารักกันหรือเขาเกลียดกันลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะเพราะในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราดูจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดมันไม่มีจุดไหนที่บอกเราได้เป๊ะๆหรอกว่าสรุปแล้วเขาผูกพันกันแล้วจำเป็นจะต้องรบกันหรือว่าเขาเกลียดกันมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากข้อมูลมันค่อนข้างจะจำกัดมากๆค่ะเรารู้แค่ว่าเขาเติบโตมาด้วยกันจริงแล้วก็ต้องมารบกันจริงๆส่วนเรื่องความเห็นที่ว่าแล้วเขารักกันหรือเกลียดกันก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ไปนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆจะบอกว่าการที่ประวัติศาสตร์มีข้อมูลไม่ครบหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะคะที่มันเปิดโอกาสให้เราสามารถจินตนาการเสริมเติมแต่งแล้วก็สามารถทำให้เรางอกผลงานต่างๆที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ได้ไงเอาจริงๆส่วนตัววิวเนี่ยวิวเป็นคนชอบอ่านนิยายประวัติศาสตร์ทั้งไทยและเทศชอบดูหนังอินประวัติศาสตร์ละครอินประวัติศาสตร์หมดเลยแล้วในฐานะคนที่เสพงานด้านนี้เนี่ยนะจะชอบมากเวลาแฟกต์มันแน่นอะอย่างแรกเลยคุณต้องไม่มโนประวัติศาสตร์ก่อนคุณต้องแม่นก่อนว่าในประวัติศาสตร์เท่าที่เรารู้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไง1 2 3 4หลังจากนั้นเรามาดูช่องว่างแล้วเอาจินตนาการเราเสริมเข้าไปเรื่องไหนที่ทำได้แบบนี้นะที่แฟกต์แม่นแล้วแบบมันไม่ขัดกับประวัติศาสตร์เลยอะแต่ว่าสามารถเอาจินตนาการเสริมเข้าไปได้เรื่องนั้นอะวิวจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกมากเลยอะมันมีหลายเรื่องมากที่วิวชอบว่าแต่ทุกคนชอบนิยายชอบหนังชอบละครสไตล์นี้เหมือนวิวไหมคะถ้าสมมติว่าชอบคอมเมนต์มาด้านล่างหน่อยว่าชอบเรื่องอะไรกันเรามาแชร์กันดีกว่าค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ